ไปครับข้ามลำเหมืองไปข้ามลำเหมืองไปจุบโอ้โหโหโหอึบไปครับผมไปครับนี่ที่เฮารีวิวไว้แต่วานะครับที่ป่าเศษหญ้าเนาะแล้วก็ไอ้ยาท่านผู้ชมนี่ไงอึกปึกเลยหือเรียบร้อยครับนี่โอ้โหสายสวยแล้วครับนี่ครับนี่โอ้น้ำยาปลาพนุ่มดาวนี่ได้ผลครับได้ผลนี่ตัวไซส์พองามอยู่ครับเดี๋ยวครับไปเก่งขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ